ขับไปคุยไปครับผมคลิปนี้มาคุยกันเรื่องเหตุที่ทำให้หลายคนที่ต้องยอมทำผิดกฎจราจรเพราะว่าทางมันไม่สอดคล้องกับการใช้งานจริงนะมันไม่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยจึงต้องยอมผิดเพราะว่าด้วยความที่มันมีเหตุการณ์ที่มันสมควรอาจจะต้องยอมผิดอย่างเช่นกรณีนี้เห็นไหมทางหลักจะออกมาทางขนานเนี่ยซึ่งความจริงมันควรจะเป็นทางที่จะอยู่ทางขนานแล้วออกไปทางหลักเพราะอะไรเพราะผมขับรถมาเนี่ยออกมาจากอยุธยาแล้วก็นครนายกเนี่ยเส้นนี้มันจำรวมกันเพื่อที่จะเข้ากรุงเทพมันควรจะออกมาแล้วมันควรจะได้อยู่ทางขนานใช่ไหมมันควรจะได้ออกทางหลักเลยไงเห็นไหมมันกลายเป็นว่าเป็นทางหลักเพื่อที่จะเข้ามาทางขนานทำไมผมถึงบอกว่ามันควรจะเป็นทางขนานออกไปทางหลักก็ดูนี่เมื่อก่อนเนี่ยมันมีกล้องด้วยนะมาจับแต่ตอนนี้ยกเลิกไปแล้วตำรวจคงเห็นใจจับที่ว่าจากทางขนานออกไปทางหลักจะเหยียบเส้นทึบเพราะว่าอะไรข้างหน้าเนี่ยมันมีทางหลักที่จะออกมาทางขนานอีกแล้วมันอยู่ซ้อนกันอยู่ไงคือเมื่อก่อนในจุดแรกอ่ะมันก็เป็นทางชั่วคราวแล้วก็กว้างมากเพื่อให้ออกหรือเข้าก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเวลาตอนนี้มันควรจะเป็นทางที่อยู่ทางขนานเพื่อออกไปทางหลักตอนนี้มันกลายเป็นว่าทางหลักเข้าทางขนานสองจุดซ้อนกันเลยเห็นไหมทำไมมันควรจะเป็นจุดเดียวเพื่อให้ทางที่อยู่ทางขนานออกไปทางหลักเลยจุดแรกก็นี่ไงข้างหน้าเนี่ยมันมีนิคมอุตสาหกรรมรถมันจะติดคนที่เห็นมองไกลๆจะรู้เลยว่ารถมันจะติดเขาก็เลยต้องออกก่อนแล้วโดยตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเมื่อเราอยู่ทางรองแล้วออกมาทางหลักมันควรจะได้วิ่งออกทางหลักเลยใช่ไหมเพื่อระบายรถออกไปเลยไม่ให้มันมาติดอยู่ตามข้างทางตลาดเนี่ยมันมีรถจอดเยอะแล้วก็เข้านิคมด้วยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเป็นนิคมแล้วนะครับนิคมอุตสาหกรรมหนองแคจุดนี้นะก็คือเส้นที่จะวิ่งเข้ากรุงเทพนะจากสระบุรีมาตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หนองแคนะครับมันควรจะมีทางออกเร็วๆไงนี่มันกลายเป็นว่ามีแต่ทางหลักเข้ามาทางขนานนะกว่าจะถึงทางออกไปทางหลักหมายถึงว่าเราอยู่ขนานนะเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เราเลยนิคมแล้วเดี๋ยวเราจะต้องออกทางหลักไงซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ไกลมันควรจะได้ออกเร็วๆตั้งแต่จุดแรกไงครับประมาณนี้นะแล้วดูจุดทางออกตรงนี้นะครับออกจากนิคมมาถูกไหมทุกคนก็จะขึ้นเกือกม้ากับรถตรงเนี้ยจริงๆมันควรจะเป็นทางเข้าเพื่อให้รถในทางหลักมายูเทิร์นเกือกม้าน่าจะดีกว่านะส่วนข้างหน้ามันก็มีทางออกอีกหน้าเกือกม้าอันเนี้ยนะหมายถึงว่าเลยเกือกม้าไปแล้วมันจะมีทางออกอีกมันควรจะอยู่คู่กันไงตรงเนี้ยมันควรจะเป็นจากทางหลักเข้ามาทางขนานเพื่อที่จะได้ยูเทิร์นเกือกม้าได้มันควรจะเป็นแบบนั้นมากกว่ามันเลยกลายเป็นว่าความรู้สึกว่ามันการสอดคล้องการใช้งานบางทีมันก็แปลกๆนะทำให้พาผิด